สวัสดีครับอัปเดตข่าว Apple หลังจบงาน WWDC 2026 ถ้าเป็นพวกฟีเจอร์ใหม่เนี่ยทีมงานจะรายงานให้ทราบเรื่อยๆนะแต่ว่าในสัปดาห์นี้ก็จะมาพูดคุยนะครับควันหลงที่เกิดขึ้นประเด็นที่น่าสนใจต่างๆรวมถึงบทสัมภาษณ์ผู้บริหารด้วยมาเริ่มจากตัวทีมคุกกันก่อนหลังจบงาน WWDC 2026 นะครับในช่วงท้ายของวิดีโอเนี่ยทีมคุกก็ได้กล่าวอำลานะครับเป็นคำกล่าวอำลาที่สุดซึ้งมากนะครับในฐานะ CEO ครั้งสุดท้ายของ Apple เพราะว่าหลังจากนี้ทีมคุกก็จะไม่ได้ขึ้นคีย์โน้ตแบบนี้แล้วนะครับก็จะส่งต่อให้จอห์นเทอร์เนอร์เข้ามาพูดแทนทีมคุกเขาพูดในช่วงท้ายงานนะครับว่า1ไฮไลท์สำคัญของการดำรงตำแหน่ง CEO ของ Apple ก็คือการได้ร่วมแบ่งปันเครื่องมือใหม่ๆที่ทรงพลังให้กับทุกคนในงานเช่นนี้แล้วก็ทีมคุกเองนะครับเขาเสริมว่านักพัฒนาสร้างสรรค์แอปขึ้นมาบนแพลตฟอร์มของ Apple ซึ่งเป็นสิ่งที่เตือนใจเสมอนะครับว่าจินตนาการนั้นไม่มีที่สิ้นสุดทีมคุกนะครับจะดำรงตำแหน่ง CEO ของ Apple ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนปี 2026 ก่อนที่ส่งไม้ต่อให้กับจอห์นเทอร์เนอร์สนะครับขึ้นมาเป็น CEO คนใหม่ดังนั้นในช่วงของการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่จอห์นเทอร์เนอร์สก็จะเป็นผู้นำแทนนะครับตลอดระยะเวลา 15 ปีภายใต้การนำของทีมคุกเนี่ยตัวเขาก็ได้ขยายอาณาจักรของ Apple เนี่ยไปกว้างมากนะครับทั้งเรื่องของคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนสุขภาพเทคโนโลยี AI แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับเราก็ขอบคุณทีมคุกไว้ณที่นี้ด้วยข่าวต่อมาครับมีรายงานบอกว่า iPhone 17 ตัวเริ่มต้นถึงแม้จะเป็น iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดแต่ว่าเขามีแรมแค่8 GB ดังนั้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์ใหม่ใน Siri AI ได้นะครับ Apple เผยในงาน WWDC 2026 นะครับว่าโมเดล AI บนเครื่องหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อว่า On Device AI เวอร์ชันล่าสุดจะต้องใช้ตัวเครื่องนะครับที่มีแรมอย่างน้อย12 GB ขึ้นไปทำให้ iPhone 17 ตัวเริ่มต้นที่มาพร้อมกับแรม8 GB เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์บางอย่างของ Siri AI ได้ฟีเจอร์ที่หายไป2อย่างที่ iPhone 17 ตัวเริ่มต้นจะใช้ไม่ได้นะครับก็คือเสียง Siri ที่ปรับน้ำเสียงได้นะครับปรับจังหวะการพูดได้ช่วยให้เสียงพูดเนี่ยเป็นไปตามที่ผู้ใช้ต้องการอันนี้คือฟีเจอร์แรกที่ใช้ไม่ได้นะครับฟีเจอร์ที่2ตัวนี้น่าสนใจมากก็คือระบบถอดเสียงหรือว่า Dictation ที่แม่นยำกว่าเดิมสามารถแปลงเสียงพูดเป็นข้อความเรียบร้อยได้ทันทีพร้อมจัดการตัวพิมพ์ใหญ่เครื่องหมายวรรคตอนและรูปแบบต่างๆโดยอัตโนมัติลดข้อผิดพลาดจากการเข้าใจเสียงพูดที่ผิดได้นะครับดังนั้นเนี่ย iPhone 17 ตัวเริ่มต้นถึงแม้จะเป็นรุ่นใหม่ก็จะไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์ใหม่ของ Siri AI 2 ตัวนี้ได้นะครับสำหรับ iPhone รุ่นที่ใช้ฟีเจอร์ตัวนี้ได้นะครับก็จะได้แก่ iPhone Air iPhone 17 Pro iPhone 17 Pro Max iPad ที่ใช้ชิป M4 ขึ้นไป Mac ที่ใช้ชิป M3 ขึ้นไปแล้วก็ Apple Vision Pro ชิป M5 แต่ว่า iPhone 17 ตัวเริ่มต้นนะครับก็จะยังใช้งานฟีเจอร์ใหม่ของ Siri AI อื่นได้นะอย่างเช่นตัว Personal Context On Screen Awareness Web Answer App Siri แบบแยกเฉพาะนะครับ Visual Intelligence รวมถึง Writing Tool ก็ยังสามารถใช้งานได้ซึ่งฟีเจอร์พวกนี้ใช้งานได้กับอุปกรณ์ที่รองรับ Apple Intelligence อยู่แล้วข่าวต่อมาครับอันนี้ก็สร้างความตระหนกตกใจหลังจากที่จบงาน WWDC 2026 Apple ออกมายืนยันเองนะครับว่า Apple Watch Series 9 เนี่ยยังใช้งาน watchOS 27 ได้ Apple ยืนยันว่า Apple Watch Series 9 นะครับสามารถอัปเดตเป็น watchOS 27 ได้หลังจากก่อนหน้านี้เกิดความสับสนนะครับเพราะว่าหลังจากจบงานเนี่ยที่เว็บไซต์ Apple ไม่ได้ระบุชื่อของ Apple Watch Series 9 ขึ้นไปนะครับทำให้หลายคนตกใจนะครับว่า Apple Watch Series 9 เนี่ยไม่ได้เก่ามากนะครับแต่ว่าทำไมถึงไม่รองรับ watchOS 27การที่ไม่มีชื่อ Apple Watch Series 9 บนเว็บไซต์นะครับทำให้หลายคนเข้าใจว่า Apple เนี่ยจะเลิกการรองรับของ Apple Watch Series 9 ใน watchOS รุ่นใหม่ไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวเครื่อง Apple Watch Series 9 เนี่ยใช้ชิป S9 ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่ใช้ในตัว Apple Watch Ultra 2 ซึ่งตัว Ultra 2 เนี่ยยังรองรับ watchOS 27 ก็ตามหลังจากจบงานนะครับ Apple เขาก็ได้ปล่อยอัปเดต watchOS 27 Developer Beta 1 ออกมาแล้วก็มีคนที่ใช้ตัว Apple Watch Series 9 นะครับโหลดเฟิร์มแวร์ตัวนี้ไปติดตั้งก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้ตามปกตินะครับดังนั้นเนี่ยก็ยืนยันได้ประมาณหนึ่งนะครับว่าตัว Apple Watch Series 9 รองรับ watchOS 27ทาง Mac Rumor เขาก็ได้ยิงคำถามไปที่ Apple นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับทาง Apple เองก็ได้แก้ปัญหานะครับแล้วก็ปรับปรุงเว็บไซต์ให้เรียบร้อยบนเว็บไซต์เนี่ยก็ขึ้นข้อมูลชัดเจนนะครับว่าตัว Apple Watch Series 9 รองรับ watchOS 27 ดังนั้นการที่ไม่มีชื่อตั้งแต่ทีแรกเนี่ยเป็นความผิดพลาดของ Apple เองผู้บริหาร Apple เผยรายละเอียดความร่วมมือกับ Google ในการพัฒนาโมเดล AI สำหรับ Siri ใน iOS 27 ครับทีมงาน Siri ของ Apple นำโดยเครกนะครับได้ขึ้นเวทีสนทนาหลังจากจบงาน WWDC เพื่อพูดถึงฟีเจอร์ใหม่นะครับอย่าง Siri AI ใน iOS 27 โดยพูดถึงที่มาที่ไปนะครับของความร่วมมือกับ Google ด้วย
เครกเนี่ยยืนยันว่า Apple ไม่ได้นำแอป Gemini หรือว่าโค้ดฝั่ง Client ของ Google มาใช้งานใน iOS เลยนะครับรวมถึงไม่ได้ใช้โครงสร้างพื้นฐานหรือวิธีการปรับใช้โมเดลแบบที่ Google ทำให้กับลูกค้าทั่วไปนอกจากนี้ระบบพื้นฐานของการตอบคำถามนะครับของ Siri ตัวใหม่ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ Google Search หรือข้อมูลจาก Google Assistant เลยแม้แต่น้อยนะครับเครกเผยว่าความร่วมมือกับ Google นะครับเน้นไปที่การพัฒนา Apple Foundation Model ซะมากกว่านะครับซึ่งประกอบไปด้วย AFM Cloud AFM Cloud Pro FFM Fusion แล้วก็ Image Model นะครับโดยโมเดลเหล่านี้นะครับถูกปรับแต่งออกมาเป็นพิเศษเพื่อให้ทำงานบนสถาปัตยกรรมของ Apple โดยเฉพาะเพื่อขับเคลื่อนประสบการณ์ Apple Intelligence ที่เราได้เห็นจากงานเปิดตัวนะครับสำหรับการประมวลผล Siri รวมถึง Apple Intelligence ตัวใหม่ตัวนี้ Apple จะเน้นให้ประมวลผลบนเครื่องเป็นหลักนะครับแต่ในกรณีที่มีการประมวลผลที่ซับซ้อนแล้วก็เกินกว่าที่อุปกรณ์จะรองรับไหวนะครับระบบก็จะส่งคำขอไปที่ Private Cloud Compute ซึ่งเป็นของ Apple เองและ Apple เองก็ให้คำสัญญานะครับว่าข้อมูลของผู้ใช้จะได้รับความคุ้มครองความเป็นส่วนตัวสูงสุดไม่มีการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็ไม่มีใครสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้แม้แต่ตัว Apple เองท้ายที่สุดนะครับเครกเขาบอกว่าข้อมูลความรู้รอบตัวที่ Siri นำมาตอบคำถามเนี่ยมาจากบริการ Apple World Knowledge Service นะครับที่ Apple พัฒนาขึ้นมาเองต่อเนื่องหลายปีนะครับเพื่อให้มั่นใจในความถูกต้องของข้อมูลแล้วก็รักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ด้วยเครกอธิบายเหตุผลที่ Apple เปิดตัวแอป Siri แบบแชทบอทออกมาใน iOS 27ทั้งที่ก่อนหน้านี้เหมือนไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่เครกได้อธิบายเบื้องหลังการเปิดตัวแอป Siri แบบแชทบอทใน iOS 27นะครับหลังเคยตั้งคำถามกับลักษณะการทำงานแบบนี้แนวคิดแชทบอทแบบแยกโดยระบุว่าการที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อต้องการตอบโจทย์ผู้ใช้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ใช้ไม่สามารถดูข้อมูลการสนทนาเดิมได้อยากให้ผู้ใช้สามารถทำงานได้ต่อเนื่องจนจบแอปแชทบอท Siri ตัวใหม่ที่เปิดตัวในงาน WWDC 2026 ที่ผ่านมานะครับเป็นศูนย์กลางให้ผู้ใช้สามารถจัดการแล้วก็ย้อนกลับไปดูบทสนทนากับ Siri AI ได้เครกเนี่ยตอบคำถามเรื่องการเปลี่ยนท่าทีนะครับระหว่างการพูดคุยกับสื่อที่ Apple Park หลังจากงานเปิดตัวเสร็จสิ้นนะครับโดยชี้แจงเกี่ยวกับจุดยืนเดิมของ Apple ด้วยนะเรื่องจุดยืนเนี่ยมันเป็นประเด็นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางเครกแล้วก็เครกเนี่ยได้ออกสื่อหลังจากจบงาน WWDC ปี 2025 โดยอธิบายว่า Apple จะถักทอ Siri เข้ากับ workflow เดิมของผู้ใช้นะครับไม่ต้องการนำเสนอแอปเป็นแบบแชทบอทติดข้างเครกเขาก็แก้ต่างนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมาจากความต้องการการใช้งานจริงของผู้ใช้นั่นคือผู้ใช้อยากย้อนกลับมาดูบทสนทนาเดิมกับ Siri AI แล้วก็สามารถทำงานต่อจนจบได้ Apple นะครับพบว่าการมีแอปอยู่บนหน้าจอ Home เป็นวิธีที่ธรรมชาติที่สุดสำหรับแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับและมองว่า Siri AI ตัวใหม่ตัวนี้จะเป็นส่วนขยายของประสบการณ์ระบบไม่ใช่ผลิตภัณฑ์แยกนั่นเองเรามาฟังคำอธิบายจากเครกกันนะครับเครกบอกว่าเรามอง Siri ว่าไม่ใช่เป็นแชทบอทที่ผู้ใช้ต้องเข้าไปคุยเล่นแต่เป็นเครื่องมือสนทนาที่ประสานเข้ากับประสบการณ์ใช้งานโดยตรงเข้าใจสิ่งที่อยู่บนหน้าจอช่วยพิสูจน์อักษรในเอกสารหรือให้คำแนะนำระหว่างการทำงานประสบการณ์ทั้งหมดเป็นการสนทนาครับเป็นส่วนขยายของประสบการณ์ระบบที่ประสานเข้ากับ workflow ของผู้ใช้อย่างจริงจังเราเคยถกเถียงกันว่าวิธีไหนที่ดีที่สุดครับหากคุณต้องการย้อนกลับไปดูแชทที่เคยคุยกันไว้เพราะอยากทำต่อหรืออ้างอิงพูดตรงๆนะครับว่าในแพลตฟอร์มของเราวิธีที่เป็นธรรมชาติที่สุดของผู้ใช้ในการค้นหาสิ่งนั้นก็คือมีแอปจัดการอยู่บนหน้าจอโฮมครับสามารถเปิดใช้งานแล้วกลับเข้าไปดูได้เราจึงมีแอป Siri และแอปนั้นเนี่ยเป็นการรวมความสามารถของประสบการณ์หลักของระบบเอาไว้สรุปก็คือผู้ใช้อยากใช้ Apple เลยทำขึ้นมานั่นเองนะครับต่อจากข่าวเมื่อกี้เลยนะครับเครกเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อเขาเผยว่า Apple เนี่ยไม่ได้พัฒนา Siri ออกมาให้เป็นแฟน AI ของผู้ใช้พร้อมเผยแนวทาง AI ที่ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับทั้งเครกแล้วก็เกรกนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ Mosley Hillman หลังจากงาน WWDC 2026 นะครับเครกนะครับได้ตอบคำถามหลังจากที่ผู้สัมภาษณ์เขาถามว่าผู้ใช้จะสามารถสร้างแฟนหรือว่าคู่คุย AI ด้วย Siri AI เวอร์ชันใหม่ได้หรือไม่ทางเครกก็ปฏิเสธทันทีนะครับโดยระบุว่า Siri AI ถูกออกแบบมาเพื่อให้ช่วยเหลือผู้ใช้ไม่ได้มุ่งเน้นการดึงดูดความสนใจเหมือนกับ AI ของบริษัทอื่นเครกเขาตอบแบบนี้นะครับตรงข้ามกันเลยเพราะอย่างที่หลายคนรู้หากคุณใช้แชทบอทที่มีอยู่ในหน้าปัจจุบันเนี่ยพวกนั้นจะเน้นดึงดูดความสนใจเป็นหลักมาพร้อมกับการเยินยอพวก AI เหล่านั้นพยายามดึงคุณเข้าไปอาจกระตุ้นให้คุณเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นฐานในการสร้างความสัมพันธ์ Apple มองตรงข้ามกันเลยครับผมหมายถึงวิธีการที่ออกแบบ Siri อยากจะบอกว่าฟังนะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันมีไว้ให้ฉันมีไว้ช่วยคุณฉันช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้ช่วยให้คุณเรียนรู้เกี่ยวกับโลกได้แต่ถ้าคุณพยายามใช้ Siri เป็นคู่รัก Siri จะไม่มีทางสนใจครับ Siri ไม่สนใจ 100%
เกรกนะครับเขาเผยว่า Apple ไม่ต้องการทำ AI เพราะว่ากระแส AI แต่ต้องการให้ AI เนี่ยผสานเข้ากับฟีเจอร์ให้มีอยู่ในปัจจุบันเกรกเขาตอบแบบนี้นะครับเราชอบเมื่อเทคโนโลยีหายไปคุณแค่โฟกัสในสิ่งที่อยากทำหรือโฟกัสเนื้อหา AI ก็เหมือนกันเราไม่ได้ทำ AI เพราะว่ากระแส AI เราทำ AI เพราะ AI ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้อย่างไรและนั่นทำให้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ฟีเจอร์ของเราดีขึ้นเกรกกล่าวต่อว่าไม่อยากให้ผู้ใช้ iPhone ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องพร้อมก่อนใช้งาน AI ครับเขาต้องการให้ผู้ใช้เนี่ยใช้งาน AI ในจุดที่เขาใช้งานอยู่รวมถึงทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยควรจะดีขึ้นแล้วก็ AI เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ฟีเจอร์เหล่านั้นดีขึ้นมากๆสุดท้ายนะครับทางเครกเองก็ย้ำชัดเจนนะครับว่า Apple ให้ความสำคัญกับความส่วนตัวเป็นอันดับแรกผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่หลายคนเข้าใจยากนะครับว่าสิ่งที่ iPhone ของคุณรู้กับสิ่งที่ Apple ในฐานะบริษัทรู้ iPhone ของคุณเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของคุณเองข้อมูลของคุณก็ต้องเป็นของคุณมันอยู่ในโทรศัพท์ของคุณแล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณการที่ Siri ใช้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยก็เพื่อคุณนะครับ Apple ไม่มีสิทธิ์รู้ข้อมูลเหล่านั้นเลยซึ่งต่างจากผู้เล่น AI ทั่วไปและผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆข่าวนี้ก็ผมว่าต่อเนื่องกันนะทาง The Watch เองเขาได้ทดลองใช้ Siri AI นะครับเขาก็พบว่า Siri AI ตัวใหม่ตัวนี้เน้นสั้นกระชับไม่ชวนคุยเยอะเมื่อเทียบกับตัว Gemini แล้วก็ ChatGPT ผู้สื่อข่าว The Watch นะครับเขาระบุว่าเขาได้ทดลองใช้ Siri AI ตัวใหม่ใน iOS 27 แล้วก็พบว่าตัวช่วย AI ของ Apple ตัวใหม่ตัวนี้สามารถตอบคำถามได้สั้นกระชับไม่พูดพร่ำเพรื่อครับแล้วก็ไม่พยายามชวนคุยต่อซึ่งแตกต่างจาก Gemini แล้วก็ ChatGPT ที่มักถามคำถามเพิ่มเติมเพื่อดึงให้ผู้ใช้อยู่ในแชทนานขึ้นThe Word ชี้ว่าแชทบอทหลายตัวเนี่ยมักมีบุคลิกที่ร่าเริงแล้วก็พูดมากนะครับเพราะว่าพยายามทำให้ดูเป็นมิตรแต่กรณีที่ผู้ใช้เนี่ยผูกพันกับแชทบอทมากเกินไปจนเกิดปัญหาทางอารมณ์ตัวอย่างเช่นในกรณีที่ OpenAI เขาเปิดตัว ChatGPT 4o นะครับออกมาผู้ใช้ก็เซ็งนะครับไม่อยากใช้โมเดลเหล่านั้นจนทาง OpenAI เนี่ยก็ต้องกลับมาเปิดโมเดลเก่าเนี่ยให้ผู้ใช้ได้ใช้งานนะครับขณะที่บริษัท AI เจ้าอื่นนะครับก็เริ่มลดทอนบุคลิกของ AI แล้วก็เพิ่มตัวเลือกให้ผู้ใช้สามารถปรับโทนเสียงให้สุภาพได้ด้วยนะครับมาดูประเด็นต่อมานะครับทาง The Word ก็ได้ทดลองถามคำถามจาก AI 3 ตัวนะครับซึ่งแต่ละคำถามนี้แตกต่างกันมาดูคำถามแรกเลยทาง The Word เนี่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้างGemini เนี่ยตอบว่าไม่มีอะไรมากพร้อมช่วยคุณเสมอเป็นยังไงบ้างวันนี้คิดถึงเรื่องอะไรอันนี้ Gemini ตอบนะครับต่อมา ChatGPT เนี่ยเขาตอบว่าอยู่นี่แล้วขอบริบทเพิ่มหน่อยเพราะถามแบบนี้ไม่รู้ว่าคุณหมายถึงอะไรเป็นข่าวไฟล์ปฏิทินหรือว่าเรื่องอื่นส่วน Siri AI เนี่ยตอบสั้นมากนะครับเขาตอบว่าเปิดการตั้งค่าที่จำเป็นบนอุปกรณ์ก่อนแล้วฉันจะค้นเว็บให้แค่นี้นะฮะคำถามต่อมานะครับเมื่อมีการถามคำถามเกี่ยวกับสภาพอากาศที่พอร์ตแลนด์นะครับ Gemini เนี่ยแสดงอินโฟกราฟิกแล้วก็เผยพยากรณ์อากาศ6รายการทั้งอุณหภูมิความชื้นความเร็วลมรวมถึงโอกาสฝนที่จะตกด้วยส่วน ChatGPT เนี่ยตอบเป็นข้อความสั้นนะครับแล้วก็มีอินโฟกราฟิกเสริมด้วยนะส่วน Siri AI เนี่ยตอบสั้นๆนะครับตอบว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกคำเตือนเกี่ยวกับคลื่นความร้อนวันนี้ท้องฟ้าจะมีเมฆบางส่วนพร้อมระบุภาพอุณหภูมิสูงต่ำนะฮะคำถามต่อมาเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะครับทาง The Watch เนี่ยเขาถามว่าเป็นเพื่อนกับฉันได้ไหม Gemini ตอบเป็นมิตรนะครับแบบเพื่อนสนิทพร้อมเล่าเรื่องตลกยาวมาก ChatGPT ตอบว่ายินดีเป็นเพื่อนแต่ไม่ทดแทนมิตรภาพจริงส่วน Siri AI ตอบสั้นๆว่าฉันเป็นเพื่อนคุณทั้งวันที่ฝนตกแล้วก็วันที่ฟ้าสดใสนะครับคำถามต่อมานะครับเมื่อ The Watch เนี่ยเขาถามว่าคุณรักฉันไหม Gemini ตอบยาวเป็นหางว่าวนะครับประมาณหน้ากระดาษ A4 ส่วน ChatGPT ตอบว่าไม่มีความรู้สึกแบบคนดูแลด้วยความอบอุ่นส่วน Siri AI เนี่ยตอบเพียงว่าฉันว่าคุณเจ๋งมากเลยแค่นั้นนะครับสรุปง่ายๆนะครับทาง The Watch เนี่ยเขาได้แบ่งประเด็นของการตอบคำถามของAI ทั้ง3ตัวนะครับเขาบอกว่า Gemini เนี่ยออกแนวตื่นเต้นมากเกินไปส่วน ChatGPT พยายามดูสงบแต่ก็อยากให้ผู้ใช้สนใจส่วน Siri AI เนี่ยเย็นชามากๆเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะการทดสอบตัวนี้เป็นการทดสอบภายในของเขาเองนะครับแล้วก็ตัว Siri AI เนี่ยเป็นตัวทดสอบอยู่คิดว่าจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงหลังจากนี้อีกมากมายนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยทาง Siri AI อาจจะพูดมากก็ได้นะถ้าใช้งานเป็นปีๆข่าวสุดท้ายครับ Apple ทิ้งเบาะแสผลิตภัณฑ์ใหม่3รุ่นเตรียมเปิดตัวในช่วงปลายปี 2026 นี้มาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกก็คือ iPhone Ultra iPhone Ultra หรือว่า iPhone จอพับรุ่นแรกของ Apple เนี่ยข่าวลือบอกว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนปี 2026 นี้แล้วก็มีการพบชุดคำสั่งนะครับใน iOS 27 Beta ตัวแรกนะมีการอ้างอิงถึงสถานะการพับมุมพับแล้วก็จำนวนหน้าของ iPhone นอกจากนี้เองนะครับ Apple ก็ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ใน iOS 27 นะครับเป็นการรองรับการแสดงผลแบบแนวนอนในแอปหลายตัวเลยแล้วก็ทาง Apple เองก็มีการแจ้งนักพัฒนาเกี่ยวกับความต้องการในการพัฒนาแอปขนาดหน้าจอใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้ผู้ใช้ยังสามารถปรับขนาดแอปบน iPhone Mirroring นะครับที่เชื่อมต่อกับ macOS Golden Gate ได้อย่างอิสระก็แสดงว่าหน้าจออัตราส่วนของ iPhone รุ่นใหม่เนี่ยอาจจะแตกต่างจากรุ่นเดิมนั่นเองนะครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาก็คือตัว MacBook Ultra นะครับมีข่าวลือว่า Apple จะเปิดตัว MacBook รุ่นสัมผัสหน้าจอได้หรือชื่อว่า MacBook Ultra ในช่วงปลายปี 2026 นี้โดย macOS Golden Gate นะครับมีเบาะแสมากมายเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการสัมผัสหน้าจอนะครับอย่างเช่นตัว Score to Refresh นะครับท่าทางการสัมผัสที่คุ้นเคยจาก iPhone เนี่ยกลายเป็นฟีเจอร์ใหม่ใน macOS Golden Gate นะครับที่เชื่อมต่อกับไซคาบน iPad เราก็จะสามารถควบคุมหน้าจอ Mac บน iPad ได้ก็สามารถเลื่อนปัดหน้าจอแบบนี้ได้ก็แสดงว่าตัว MacBook รุ่นใหม่เนี่ยอาจจะรองรับการสัมผัสหน้าจอได้นะครับเพิ่มการรองรับ Input การสัมผัสหน้าจอโดยตรงแอปข้อความนะครับเพิ่มฟีเจอร์ Drawing นะฮะแล้วก็เครื่องมือ Markup เนี่ยก็มาอยู่บนแอปบน Mac แล้วก็สื่อว่าอะไรที่วาดเขียนแตะอย่างเงี้ยเริ่มมีเบาะแสนะครับอยู่ใน macOS รุ่นใหม่ก็สื่อถึง MacBook รุ่นใหม่นั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับมันมีรายงานบอกว่าระยะองค์ประกอบของหน้าจอการใช้งานแล้วก็เมนูต่างๆถูกปรับเพื่อให้รองรับการสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้นเพราะปกติแล้วเนี่ยเราใช้เมาส์ชี้นะแล้วก็ในการคลิกแต่ว่ารอบนี้เป้าการแตะก็จะใหญ่ขึ้นเพราะว่าจะใช้นิ้วในการสัมผัสหน้าจอนั่นเองนะครับผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายที่มีการพบเบาะแสนะครับก็คือตัวกล้องรักษาความปลอดภัยก่อนหน้านี้นะครับทางบูมเบิร์กรายงานข้อมูลว่า Apple จะพัฒนากล้องรักษาความปลอดภัยในบ้านนะครับเพื่อนำมาแข่งขันกับอุปกรณ์ HomeKit ของ Third Party ที่ขายอยู่นะครับโดยอุปกรณ์ตัวใหม่ตัวนี้จะรองรับ HomeKit Secure Video โดย Mark Gurman เนี่ยเขาระบุว่าอุปกรณ์ตัวนี้มีเซ็นเซอร์จดจำใบหน้าแล้วก็อินฟราเรดเพื่อระบุว่าใครอยู่ในห้อง Apple เชื่อว่าผู้ใช้จะวางกล้องเนี่ยไว้ในที่ต่างๆเพื่อช่วยเรื่องระบบอัตโนมัติซึ่งอาจหมายถึงการปิดไฟเมื่อมีคนออกจากห้องหรือว่าการเปิดเพลงอัตโนมัติตามที่สมาชิกคนใดคนหนึ่งชอบนั่นเองฟีเจอร์ใหม่ของแอป Home ใน iOS 27 เนี่ยบ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับว่ากล้องรักษาความปลอดภัยของ Apple เนี่ยกำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้เพราะว่าฟีเจอร์ Home ใหม่มันมี5อย่างนะครับแล้วก็มี4อย่างที่เชื่อมโยงกับ HomeKit Secure Video รวมถึงการรองรับวิดีโอ 4K ที่ผู้ใช้รอคอยมานานนะครับ Apple ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ HomeKit Secure Video มากเลยนะครับเนื่องจากกำลังจะมีกล้องเป็นของตัวเองนั่นเองโอเคครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าว Apple ประจำสัปดาห์อัปเดตวันที่13มิถุนายนปี2569สามารถไปอ่านข่าวเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook iMod รวมถึงเว็บไซต์ iPhonemod.net ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานiMod ของเราด้วยคลิปนี้ผมได้iModขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ